บนโซเชียลแชร์คำเตือนเกี่ยวกับความเชื่อที่ว่าการให้ทารกนอนคว่ำจะทำให้หัวสวยและนอนได้นานว่าตามหลักวิชาการไม่แนะนำให้ทารกนอนคว่ำแม้จะทำให้หัวสวยแต่เป็นอันตรายมากเพราะว่าเคยมีทารกนอนคว่ำแล้วเสียชีวิตเนื่องจากไม่สามารถยกศีรษะด้วยตัวเองได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทจึงเดินทางไปสอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชากุมารแพทย์ประสาทวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธครับคำเตือนที่ห้ามทารกนอนคว่ำแม้จะทำให้หัวสวยเพราะอาจทำให้เสียชีวิตนี่จริงไหมครับจริงครับปกติแล้วการนอนคว่ำเมื่อเด็กที่ยังคอไม่แข็งแรงมากพอเขาจะพยายามหันหน้าไปมาแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผ้าห่มหมอนหรือว่าเบาะอาจจะไปอุดกั้นทั้งจมูกแล้วก็ปากเขาทำให้เขาหยุดหายใจและเสียชีวิตได้ในอเมริกาช่วงประมาณปี 1990 กว่าเราเจอว่ามีการเสียชีวิตเฉียบพลันโดยไม่ทราบสาเหตุของเด็กทารกหรือเรียกสั้นๆว่าภาวะไหลตายปีละประมาณ 4,900 คนหลังจากที่อเมริกาเขารณรงค์ว่าให้เปลี่ยนมาเป็นนอนหงายแทนอัตราการเสียชีวิตลดลงเหลือแค่ประมาณ 2,000 กว่ารายต่อปีท่านอนหงายเป็นท่าที่ปลอดภัยที่สุดในเด็กทารกแล้วการนอนหงายจะไม่ทำให้เด็กหัวแบนเหรอครับถ้านอนหงายอย่างเดียวก็ทำให้หัวแบนได้แต่ว่าเราก็จะมีวิธีการแก้ไขก็คือระหว่างหลับเราให้เด็กนอนหงายอย่างเดียวจนถึงอายุ1 ปีเพื่อป้องกันอันตรายจากภาวะการหยุดหายใจหรือทางเดินหายใจอุดกั้นและเมื่อเด็กเริ่มตื่นดีเด็กพร้อมจะเล่นแล้วสิ่งที่ทำก็คือคุณแม่ให้จับลูกนอนคว่ำแล้วก็เล่นกับเขาเด็กจะมีพัฒนาการได้ดีมากขึ้นกล้ามเนื้อคอจะแข็งแรงมากขึ้นเขาจะเริ่มชันคอจะเริ่มมองเริ่มคุยทำให้พัฒนาการด้านภาษาด้านแรงแล้วก็คอดีขึ้นและไม่ว่าจะนอนท่าไหนหากนอนนานๆก็จะทำให้หัวของเด็กผิดรูปได้ครับปกติแล้วตอนอยู่ในท้องแม่กะโหลกจะแยกออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็แต่ละกะโหลกก็จะไม่ได้มีการเชื่อมกันเพื่อให้ศีรษะเด็กสามารถผ่านอุ้งเชิงกรานออกมาได้หลังจากเราคลอดออกมาสมองเจริญเติบโตมากขึ้นกะโหลกจะค่อยมาเชื่อมกันอีกทีเพราะงั้นเมื่อเวลาที่เรานอนอยู่ไม่ว่าจะนอนท่าใดก็ตามและนอนอยู่ท่าเดิมนานๆกะโหลกก็จะมีการปิดผิดรูปแบบแล้วก็จะมีหัวเบี้ยวได้อยู่แล้วหลังจากนอนหงายมากๆหัวจะแบนถ้านอนตะแคงมากๆศีรษะจะยาวออกทั้งด้านหน้าและด้านหลังส่วนด้านข้างศีรษะจะแบนรีบและปกติกะโหลกศีรษะจะเริ่มแข็งหรือเชื่อมติดกันเมื่ออายุเท่าไหร่ครับรอยแยกของกะโหลกศีรษะจะมีการปิดที่แต่ละช่วงอายุไปบางรอยแยกปิดที่ประมาณ 3-9 เดือนบางรอยแยกปิดที่ประมาณ1 ขวบบางรอยแยกกว่าจะเชื่อมกันจริงๆประมาณสัก 50-60 ปีเพื่อเหลือพื้นที่ให้สมองเจริญเติบโตถ้าเราพบว่าเด็กมีภาวะหัวเบี้ยวตั้งแต่กำเนิดสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังคือภาวะการเชื่อมปิดกันของกะโหลกศีรษะก่อนกำหนดซึ่งต้องไปหาคุณหมอเพื่อให้คุณหมอช่วยวินิจฉัยแต่ถ้าคลอดออกมาหัวกลมดีแต่ว่านอนท่าเดิมนานๆแล้วหัวเริ่มเบี้ยวสิ่งที่เราต้องทำก็คือพลิกไปอีกด้านหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายโดยทั่วไปแล้วสมองจะขยายออกทุกทิศทางและศีรษะจะได้รับการแก้ไขโดยธรรมชาติเองกะโหลกศีรษะจะได้รับการแก้ไขดีที่สุดภายในช่วง4 เดือนแรกหลังจากนั้นจะเริ่มมีหินปูนมาเกาะมากขึ้นกะโหลกศีรษะจะเริ่มแข็งตัวการเปลี่ยนรูปร่างกะโหลกศีรษะจะทำได้ค่อนข้างยากถ้าต้องการจะทำอีกทีนึงอาจจะต้องอาศัยการผ่าตัดช่วยการที่ศีรษะผิดรูปจะมีผลกระทบต่อสมองไหมครับถ้าศีรษะผิดรูปจากท่านอนสมองจะขยายไปทางด้านอื่นสมองจะไม่โดนจำกัดอยู่ในแค่กะโหลกศีรษะอย่างเดียวดังนั้นจะไม่มีผลกระทบต่อพัฒนาการทางสมองแต่ถ้ามีรอยแยกของกะโหลกศีรษะเชื่อมก่อนกำหนดอาจจะมีปัญหาเรื่องของความดันในสมองเพิ่มขึ้นความดันในโพรงสมองเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตดังนั้นสรุปแล้วคำเตือนที่ห้ามให้ทารกนอนคว่ำแม้จะทำให้หัวสวยที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับจริงครับควรแชร์ต่อการเลี้ยงดูทารกที่ผิดวิธีอาจทำให้เสี่ยงถึงชีวิตได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับก่อนแชร์ก่อนส่งต่อต้องคิดสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์